ต่อตู้ Modify นะครับวิธีการลองเรือ FT 009นะครับบนเทสว่าทำงานใช้ได้ไหมนะครับคืออย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้มันต้องลงน้ำนะครับถึงจะเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านใต้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับวิธีการเทสนะครับว่าเรือใช้ได้ไหมนะครับ1เสียบแบตเตอรี่ก่อนแบตต้องมีไฟนะครับผมนะครับวิธีการก็คือว่าให้เราเอามือไปจุ่มน้ำนะครับ2 นิ้วก็ได้อันนี้ผมจุ่มน้ำแล้วนะฮะจุ่มน้ำแล้วก็มาแตะกับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเปิดสวิตช์ที่รีโมทนะฮะไม่ใช่เปิดรอจนกว่าไฟสีเขียวหยุดกระพริบนะครับเราก็ลองหมุนโยกดูเซอร์โวทำงานไหมเซอร์โวทำงานแล้วนะครับเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาค่อยๆเร่งคันเร่งดูได้นะครับถอยหลังโอเคนะครับได้แล้วนะครับก็สำหรับ FT 009ตัวนี้นะครับความเร็วของเขาก็อยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ